วัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมวันนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับวันนี้เขาสิใส่เบ็ดน้ำหน้าเข่านะครับพี่น้องน้ำหน้าเข่าเยื่อใส่เดือนใส่เบ็ดนะครับผมเบ็ดขั้นเท่านี่แหละเดี๋ยวใส่ไปน้ำนี่ครับผมน้ำหน้าลงไปน้ำทางมันจะเป็นทางแบบว่าทางแบบไปหน้าสิครับแบบนี้ขั้นหน้านี่แหละครับใส่ไปน้ำมันนี่เลยเหมือนกันครับว่าเบ็ดเยื่อใส่เดือนเท่ากับฤดูพายุของสิปลาสิกินเบ็ดบ่กินดีบ่ดีขึ้นจังใดเดี๋ยวไปใส่เบ็ดน้ำกันครับผมไปกันครับลุยครับไปครับเขากำลังงามพี่น้องเขาเขียวๆสิเบิ่งกันครับผมว่าปลามันสิโตซ้ำใดปลายังคึมอยู่ครับพี่น้องปลาเขาเขียวดีพี่น้องเหยื่อแบบพอดีคำเลยใส่เดือนเขาพอดีคำเลยพี่น้อง
ขายว่า ฝนเริ่มลิ่นมาแล้วครับนี่ครับผมฝนเริ่มมาแล้วก็ใส่เบ็ดใส่เมื่อกี้หลังพี่น้องนะพี่น้องผมล่าไปโดยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละเดี๋ยวเขาจังมาลุ้นกันนะครับว่าเบ็ดสิเป็นจังไดสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนมืดครับฝนตกครับพี่น้องโอ้ยใส่เบ็ดแล้วฝนตกสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องหลังนี้มีดึงนะครับมีดึงโอ้โหโอ้โหปลาคอครับมาก่อนจีแจงเลยครับพี่น้องว่าสิมาตอนค่ำฝนตกบ่ได้มาครับผมปลาคอรุ่นกำลังงามแต้มแรกครับหลังนี้ก็มีดึงด้วยครับพี่น้องปลาคอครับปลาคอคอยอีกแล้วครับผมตัวปลาคอตัวกำลังปนหลังนี้คือจังว่ามันมีป่าอยู่เนาะผมมีหลังนี้ส่งดึงนะครับส่งมีดึงเนี่ยเนาะโอ้มาอีกแล้วครับปลาคอหมานปลาคอพี่น้องเลยหลังนี้เป็นจังไดครับส่งคือฝนสิมาอีกเด้พี่น้องหลังนี้บ่อยู่ครับส่งดึงแหละพี่น้องมีหยัง หลังนี้เป็นจังไดเนาะติดนะครับพี่น้องติดปลาคออีกแล้วพี่น้องนี่ครับคอมิตรลุ่นนี่เลยตัวนี้ตายนี่ครับผมเขาก็ตายเก็บครับหลังนี้เป็นจังไดหญ้าบาดพี่น้องบ่มีครับหลังนี้มีปลาด้วยครับปลาครับตายครับพี่น้องตัวนี้ สังเกตเบิ่งว่าปลามันที่โตบ่ใหญ่พี่น้องส่วนใหญ่ไข่แหละมันก็ ลงน้ำลึกคือแม่มันไข่โอ้ไข่ว่าฝนสิมาอีกพี่น้องมีปลาครับมีปลา
ปลาปลาโอ้นี่โตปลาพี่น้อง โตปลาใหญ่แต่ว่าก็ได้หลายตัวอยู่ด้วยพี่น้องมันบ่ใหญ่ปลาหน้าเขาตัวใหญ่หายากครับพี่น้องส่วนใหญ่โดนสิพวกตัวใหญ่นี่ปลายังล่ะปลาเข็งครับ มาคูปลาตัวนี้เข็งหน่อยพี่น้องนี่ปูกินเบิด โอ้ยบอกหอยกินพี่น้องหอยคือปูนี่กินปลาเข็งหน่อยถือส่วนใหญ่บ่ค่อยอันนี้บ่ค่อยเหลือครับถ้าบ่ได้มาเบิ่งเร็วๆมีดึงพี่น้องโอ้ยตัวปลาพี่น้องไหม ส่วนใหญ่เป็นปลาหน่อยครับปลาข้อหน่อยหลายพี่น้องไอ้บักหอยว่ามันบักหอยกับปูครับพี่น้องกัดปลาดุกตัวนี้นี่ครับผมมันเป็นแผลสื่อครับพี่น้องถ้าว่าเขาก็ตายนี่ครับพี่น้องตัวนี้พันลมอ้อมอยู่กว่าเขาเนี่ยนี่ครับผมคาเบ็ดเลยมันไก่สิรุดแล้วพี่น้องเบิ่งจากลักษณะทรงไก่รุดเลยได้นี่นี่ครับผมไก่รุดแล้วปวดเอาซะก่อนหลังนี้ก็มีพันนะครับพี่น้องมีพันกัวเขาค่อยดึงครับพี่น้องเขาชิมุนปลาเข็งครับครับผมเริ่มแจ้งสว่างแล้วครับพี่น้องหลังนี้คือมีติงนะครับพี่น้องมีติงโอ้โหชิลุดคอครับหลังนี้คือจังพันกว่าเขาพันอยู่ครับหลุดนอนเงียบหลุดพี่น้องปลาหน่อยหลายพี่น้องปลาตัวใหญ่บ่ค่อยมีโอ้ยว่ามันโมมีปลาพี่น้องว่า
รุดแต่ว่าคุบได้พี่น้องสุดยอดเลยคุบทันตะเวนกำลังขึ้นครับมีแดดครับพี่น้องมื้อนี้มีแดดโอ้ยหลังนี้โอ้ยหลังนี้จนเปื่อยหลังนี้จนเปื่อยครับหลังนี้มีปลาพี่น้องมีปลาปลาคอนะครับผมโอ้ขอตัวงามโอ้มีตายครับพี่น้องลอยถึกดีอยู่พี่น้องมันโตบ่ใหญ่ครับผมคนไปหายามตรงยามลีเอากับรุ่นเบ็ดตัวครับ แจ้งแล้วพี่น้องแจ้งแล้วเรือเบ็ดบกี่หลังน้ำท่วมปะเนี่ยหลังนี้เป็นจังไดครับมีโอ้พี่น้องหลังนี่2 ตัวเดี๋ยวหอยแตนอ่อนตอนเลยหยาดกันกินเหยื่อปลาเข็งกับปลาคอพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันครับบัดนี้ผลงานเขาในหลายโตอยู่ครับนี่เป็นเศร้าพี่น้องมาถึงกับย่างหน่อยครับพี่น้องประมาณ10 กว่าโตอยู่ครับพี่น้องหลายเติบนี่แหละครับผมผลงานปลาพี่น้องกระโตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องกันนี่ครับรุ่นนี่แหละพบปนปลากำลังแบบว่ากำลังเป็นเบา เอกครับผมผลงานมือนี่นักอึ่งตึงครับนักอึ่งตึงหลายตัวอยู่ครับกับปลามันกำลังแบบว่าแบบพบปนพี่น้องพบปนรุ่นนี่กำลังหลายเพราะว่าตัวใหญ่กับบ่ค่อยมีครับพี่น้องตัวใหญ่กับปลาหน้าเขาตัวใหญ่กับปกติบ่ค่อยกินเบ็ดเป็นไอหรอกครับพี่น้องครับรุ่นนี้นะครับกินดีนี่แหละครับผมเอาวิธีแบบบ้านๆปากเบ็ดในมือที่มีพายุครับพี่น้องลองเบิ้งเอาพวกได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องพวกได้อยู่ได้กินอยู่เกิดถือว่าได้หลายตื่นกับมันอยู่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปต่อไปสิมีหยังกับทารุณทาเบิ้งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ